มแล้วตัวน้อยก็โดดที่มันโดดที่แหลกเลยนี่มันตัวใหญ่ไม่เคยเห็นตัวที่มันโดดที่สองตัวเนี้ยนั่นนะไหนใช่ปะเห็นแต่หลังมันนี่นี่ไงสิบุแม่นเนี่ยนี่ตัวไหนเขาจะได้มันตักเอาเลยตักเข้าไปหาเจ้าของแม่นบ่เอาเบิ่งดิพูนไปพูนแล้ว